ภัยเงียบที่ใกล้ตัวเรามากๆคือเรื่องราวของแม่น้ำกกที่หล่อเลี้ยงชีวิตผู้คนนับล้านกำลังถูกคุกคามจากเหมืองแร่ปริศนาในฝั่งพม่าที่ไม่ได้ปนเปื้อนแค่โลหะหนักแต่ยังรวมถึงสารพิษร้ายแรงอย่างสารหนูด้วยเรื่องราวนี้เริ่มต้นขึ้นจากต้นปีที่ผ่านมานี้เองที่มีการตรวจพบสารปนเปื้อนและโลหะหนักในแม่น้ำกกซึ่งสร้างความกังวลให้กับประชาชนและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเป็นอย่างมากจนกระทั่งมูลนิธิสิทธิมนุษยชนไทยใหญ่ได้ออกมาเปิดเผยข้อมูลที่น่าตกใจเมื่อวันที่ 15 พฤษภาคมที่ผ่านมาพร้อมภาพถ่ายดาวเทียมที่ชี้เป้าไปที่เหมืองแร่หายาก2แห่งในเมืองยอของรัฐฉานซึ่งอยู่ตรงข้ามกับอำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่และห่างจากชายแดนไทยเพียงแค่ 25 กิโลเมตรเท่านั้นนี่คือจุดกำเนิดของปัญหาน้ำขุ่นและมลพิษที่เรากำลังเผชิญหน้าอยู่ต้นตอของปัญหาจนลุกลามมาถึงไทยเริ่มต้นจากกระแสความต้องการรถยนต์ไฟฟ้าชิปสมาร์ทโฟนและอุปกรณ์ไฟฟ้าที่บูมขึ้นเรื่อยๆจนทำให้ความต้องการแร่หายากในการเป็นวัตถุดิบสำคัญนั้นพุ่งขึ้นตามจีนครองการผลิตแร่หายากทั่วโลกถึง 70% ตามข้อมูลจากองค์กรวิจัยของรัฐบาลเยอรมนีเพียงแต่สิ่งที่ต้องแลกคือความเสื่อมโทรมด้านสิ่งแวดล้อมและปัญหาสุขภาพของชุมชนใกล้เหมืองในจีนนั่นจึงทำให้ในยุคหลังทางการจีนจึงหันมาเข้มงวดด้านการทำเหมืองปราบปรามเหมืองเถื่อนต่างๆจนเหมืองเหล่านี้เลือกย้ายฐานออกมาจากในประเทศจีนเองและสวรรค์แห่งใหม่ก็คือประเทศพม่าที่การบังคับใช้กฎหมายสิ่งแวดล้อมยังอ่อนแอและนี่อาจเปิดช่องในการทำเหมืองแบบลดต้นทุนให้ต่ำที่สุดคำถามสำคัญก็คือแล้วสารพิษเหล่านี้มันมาจากไหนเหมืองแร่หายากที่พูดถึงนี้ใช้วิธีการใช้สารเคมีอย่างไซยาไนด์เพื่อสกัดทองคำหรือใช้สารละลายแอมโมเนียมซัลเฟตซึ่งเป็นสารพิษร้ายแรงเพื่อชะล้างแร่หายากให้ออกมาโดยไม่มีกระบวนการจัดการของเสียอย่างถูกต้องและชั้นดินและแร่ที่ถูกขุดขึ้นมายังมีโลหะหนักและสารพิษอื่นๆที่ตามธรรมชาติจะถูกกักเก็บอยู่ใต้ดินเช่นสารหนูตะกั่วและปลอดดังนั้นเมื่อถึงฤดูน้ำหลากจึงส่งผลให้เกิดการพัดพาตะกอนสารพิษเหล่านั้นไหลลงมาตามลำน้ำเข้าสู่ประเทศไทยสารหนูและตะกั่วที่ปนเปื้อนในแม่น้ำกำลังสร้างภัยคุกคามต่อชีวิตและสุขภาพของผู้คนกว่าล้านในพื้นที่ด้านผลกระทบคุณภาพน้ำมีการปนเปื้อนของสารหนูและตะกั่วในระดับที่สูงกว่าค่ามาตรฐานในหลายจุดของแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขงด้านสิ่งมีชีวิตในน้ำปลาในน้ำกกพบว่ามีอาการผิดปกติเช่นตุ่มน้องแผลพุพองตามตัวซึ่งคาดว่าเกิดจากการได้รับสารพิษจากน้ำด้านสุขภาพของประชาชนการบริโภคปลาจากแม่น้ำกกอาจมีความเสี่ยงต่อสุขภาพโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยงเช่นเด็กหญิงตั้งครรภ์และผู้สูงอายุเนื่องจากสารหนูและตะกั่วเป็นโลหะหนักที่เป็นอันตรายประชาชนที่อาศัยบริเวณนั้นควรหลีกเลี่ยงการลงเล่นน้ำหรือสัมผัสน้ำในแม่น้ำกกโดยตรงควรล้างผักผลไม้ให้สะอาดก่อนนำไปบริโภคเพื่อลดความเสี่ยงในการปนเปื้อนควรระมัดระวังการบริโภคปลาจากแม่น้ำกกโดยเฉพาะปลาที่มีอาการผิดปกติปัญหานี้มีความซับซ้อนมากเพราะต้นทางไม่ได้อยู่ในประเทศไทยและเป็นพื้นที่ที่มีความขัดแย้งทางการเมืองทำให้การประสานงานแก้ไขเป็นไปได้ยากนอกจากนี้ยังมีข้อมูลที่ระบุว่าเหมืองเหล่านี้อาจเกี่ยวข้องกับกลุ่มทุนจีนสีเทาซึ่งมักจะเลือกลงทุนในประเทศที่มีกฎหมายสิ่งแวดล้อมที่หละหลวมเพื่อลดต้นทุนนี่ไม่ใช่ปัญหาแค่ของคนชายแดนอีกต่อไปแต่เป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมและความมั่นคงที่กระทบกับคนทั้งประเทศมูลนิธิสิทธิมนุษยชนไทยใหญ่จึงได้เรียกร้องให้เจ้าหน้าที่ไทยและเมียนมาติดตามข้อมูลอย่างเร่งด่วนและเปิดเผยข้อมูลต่อสาธารณะเพื่อหาทางแก้ไขและป้องกันหายนะทางสิ่งแวดล้อมที่กำลังคืบคลานเข้ามากระทั่งตอนนี้ยังไม่สามารถระบุได้ว่าเหมืองแห่งใดคือผู้ปล่อยสารพิษเนื่องจากทีมนักวิทยาศาสตร์จากไทยยังไม่สามารถเข้าไปเก็บตัวอย่างน้ำที่ถูกปล่อยออกมาจากเหมืองแต่ละแห่งโดยตรงซึ่งดำเนินการอยู่ในพื้นที่ควบคุมของกองทัพวาแดงในส่วนของการแก้ไขปัญหานี้ล่าสุดก็มีข่าวจากกรมทรัพยากรน้ำที่เสนอให้ใช้วิธีเดียวกับการกำจัดตะกอนที่ลำห้วยคลิตตี้อำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งคือม่านน้ำดักตะกอนที่บริเวณ
อำเภอแม่อายจังหวัดเชียงใหม่3แห่งและอำเภอเมืองจังหวัดเชียงราย1แห่งอีกด้านหนึ่งอาจารย์วิศวกรรมโยธาและหัวหน้าศูนย์วิจัยด้านการจัดการภัยพิบัติทางธรรมชาติมหาวิทยาลัยเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดร.ชูโชติอายุพงศ์ได้เสนอว่าม่านดักตะกอนไม่เหมาะสมที่จะใช้ดักตะกอนในแม่น้ำที่ไหลเชี่ยวและมีตะกอนแขวนลอยจำนวนมากโดยเฉพาะช่วงน้ำหลากจะมีตะกอนและสารพิษโลหะหนักหลุดออกไปได้อย่างมากประสิทธิภาพที่ดักตะกอนได้จะมีน้อยรวมถึงม่านจะกลายเป็นสิ่งกีดขวางทางน้ำทำให้น้ำยกตัวและจะเสียหายพังทลายเมื่อเจอท่อนไม้ใหญ่ไหลมาชนช่วงน้ำหลากปีที่ผ่านมาแม่น้ำกกมีปริมาณการไหลของน้ำสูงถึง 1,400 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีส่วนแม่น้ำโขงก็มีมากถึง 9,000 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีน้ำทั้งหมดนี้พัดพามาพร้อมตะกอนสารพิษจากเหมืองตอนบนรัฐบาลควรคิดแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาซึ่งคือการยุติเหมืองเถื่อนนี้หากยังจะเอาวิธีการที่จัดการจากลำห้วยเล็กๆคือลำห้วยคริตตี้จะมาใช้ที่นี่คือแม่น้ำกกแม่น้ำสายแม่น้ำรวกและแม่น้ำโขงซึ่งเป็นแหล่งมลพิษที่ใหญ่กว่าหลายเท่าตัวอาจทำให้การแก้ปัญหาไม่ตรงเป้าก็ต้องติดตามกันต่อไปเพราะไม่ว่าจะภาคการท่องเที่ยวภาคเกษตรกรรมและชาวบ้านจำนวนมากที่อาศัยอยู่บริเวณนั้นต่างได้รับผลกระทบกันทั่วหน้าค่ะและนั่นคือทั้งหมดของคลิปในวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ